สวัสดีค่ะคลิปนี้ไปเที่ยวทะเลกันแต่ก่อนจะไปเที่ยวทะเลก็ต้องเริ่มเดินทางจากเชียงใหม่ช่วงนี้ขับรถมาจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพถึงกรุงเทพแล้วกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องมาหาที่กินกันนะคะร้านดินเทฟูบนเซ็นทรัลเวิลด์นะคะมากรุงเทพทุกครั้งต้องแวะที่นี่รีเควสเองเลยนะคะร้านประจำถ้ามากรุงเทพก็ต้องมาที่นี่เดินขึ้นกว่าจะถึงร้านก็ทำเอาร้อนเลยนะคะเสี่ยวหลงเป่า雷蛋腐，雷蛋腐，雷蛋腐。เดตังฟู 東海蘭とマイミコ機内でマイル。ใช่ที่นี่อร่อยที่สุดใช่ไหมที่เซ็นทรัลเวิลด์ตันตันนูเดิลตันตันมินดันดันนูเดิลเข้มข้นมากเลยน้ำตะไคร้อันนี้มีปักตะไคร้ไปด้วยนะคะสงสัยการฝนตกด้วยเสี่ยวหลงเป่าไส้ปูนะคะแล้วก็เสี่ยวหลงเป่าไส้เห็ดใส่ขิงใส่น้ำจิ้มเรียบร้อยนะคะワンナンキンと横浜や。โยโกฮาม่าあ、何人ミーナム。では2マイミ。ข้างในค่อนข้างจะแห้งกว่าปูนะคะไม่มีน้ำจิ้มใส่ขิงนิดนึง全部、あ、これリブロースやな。ステーキ。これはカルビ、上カルビ。上カルビ。上タン塩。上タン塩。全部上。上は高い季節。これは私もホタテ400円。これはタン。ทางลิ้นリングはลิ้นเดิมโคจิ
นี่ตื่นตกใจจะได้ไปเที่ยวทะเลยูรี่นอกจากจะใส่แพมเพิร์สที่นั่งยังต้องใส่ที่รองฉี่ของสุนัขด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านชาวประมงนะคะ จะมีอาหารทะเลสดๆที่ยังมีชีวิตอยู่ มีบริการทำให้โดยจะใส่กล่องกลับบ้าน หรือนั่งทานที่นี่ก็ได้นะคะ680ครับโลละ680เอาอันนี้โลนึงなかったらまあで、あったので、俺のここに入れとく。海や。やっと着いたわ。ゆりちゃん、ゆりちゃん、どうする？おう。ที่เห็นเกาะเล็กๆชื่อเกาะนมสาวนะคะ จะไปคลิปต่อไปโปรดติดตามด้วยนะคะ คือเกาะนมสาว
ตอนนี้เราอยู่ที่หาด300 ยอดนะคะจากกรุงเทพมาหัวหินในช่วงเทศกาลค่อนข้างยาวนานหาด300 ยอดนะคะข้างหลังเป็นเกาะนมสาวตอนนี้อยู่ที่หาด300 ยอดข้างหลังคือเกาะนมสาวตอนนี้เดินไปหายูรี่กันนะคะยูรี่มาทะเลเป็นครั้งที่2นะคะจากเชียงใหม่ป้าอู้300 ยอดมาถึงแล้วยูริเลียน้ำทะเลนะคะต้องกลับไปให้กินน้ำจืดเพราะว่าเป็นเบาหวานอยู่เดี๋ยวจะมีโรคแทรกซ้อนมายมมีลูกカバン入れるからいいね見てきます。อันนี้ดอกต้นอะไรคะเนี่ยดอกต้นอะไรอ๋อลีลาวดีดอกตูมเป็นอย่างนี้นี่เองอร่อยกิ่งนู้นมาสวยกิ่งนู้นครับ I gotta try this one too. หวานดีเนาะมีธรรมชาติสวยออกนี่มีครบเลยเนาะทะเลแล้วก็ภูเขาแถมสวนด้วยน้ำตกก็อยู่ไม่ไกลที่ไหนค่ะขับรถไปน่าจะประมาณ45 นาทีโอ้คือน้ำตกป่าละมูใช่เคยได้ยินนะคะมี15 ชั้นแต่เปิดให้บริการ7 ชั้นเย็นมากเลยเนาะค่ะบรรยากาศดีมากค่ะอากาศที่นี่จะดีเชียงใหม่ยิ่งโพลูชันเยอะกว่านี้เยอะเมื่อก่อนก็ดีตอนนี้แย่ยูรี่สนุกเลยยูรี่จัง
เป็นขบวนเลยดูมีลูกสมุนใหม่มันมุกหรือเปล่าจริงอ่ะเก็บสิあんたの方もはいかんでこれห่อหมกทะเลน้ำมะมี่พามากินบาริสต้าชาวออสเตรเลียいいね見つかったってじゃあパイプはいやだけどここら辺なラップとかあるチキンとラップとか塩ウイスキー飲んで期間で2つの腕がなくなってめちゃくちゃやな。どうしようもないみたいな何飲むモヒートに決まってる。モヒートこれはレコメンデーマンゴーフルーツが自分で育てたやつでプーケットラムまあ悪くない。モヒート頼んでや。いっ
ちもモヒート。ピーナッちょっと待ってまだまだツ。でもなんも。あいい風ヒート。おおサンキューベリー、ベリー。